สวัสดีพวกเราทุกคนนะคะครูนั่งสมาธิไปแล้วนะคะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะก็เลยนอนไม่หลับเนาะวันนี้จริงๆว่าจะไม่ได้มาคุยโปรแกรมกับพวกเรานะคะตั้งใจว่าจะนอนแล้วนะคะพอตั้งใจจะนอนไม่หลับนะคะก็เลยมาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะคะกับโปรแกรมนะคะการเงินนะคะดีๆดีกว่าเดี๋ยวเราโปรแกรมไปพร้อมกันแล้วก็นอนไปด้วยกันเลยเนาะดีไหมนักเรียนขานะคะเลขจักรวาลอีกแล้วนักเรียนสวัสดีทุกคนลูกไม่เป็นไรเนาะใครมาที่หลังก็มาบันทึกเทปไว้นะคะเพื่อเราเอาไว้ย้อนฟังเวลาที่เราจะนอนบางคนนอนเร็วก็เอาไว้ย้อนฟังก่อนนอนนะลูกนะรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะวันนี้นะคะครูเชื่อว่าหลายคนคงจะได้ไปทำโปรแกรมการเงินแล้วมันดีมากจริงๆมันเป็นคลิปที่แพงมากนะนักเรียนมันเป็นคลิปที่มันเป็นคลิปเสียงที่มันแพงมากมันมีค่ามากนะคะที่จะทำให้เราเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตฉับพลันทันใดเลยอะซึ่งปกติเนี่ยครูเชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะมาเอ่อมาให้พวกเราฟรีๆในโปรแกรมดีๆขนาดนี้นะคะแต่ว่าครูตั้งใจให้เพราะครูรู้ว่าเรามีมากพออ่ะนะคะอยากให้นักเรียนทุกคนได้รับเรื่องราวดีๆไปกับครูด้วยนะคะขอฟังผลลัพธ์หน่อยนั่งรอฟังแล้วครูปาเป็นเรื่องดีมากค่ะหลายคนก็เงินเข้าครูดีใจมากเลยนะคะมากกว่าครูเงินเข้าก็คือพวกเราเงินเข้านะคะเพราะถ้าเรามีมากเหลือเฟือเราก็จะสามารถออกมาจุนเจือและช่วยเหลือผู้คนได้เราจะไม่อยากได้เงินใครนะคะแต่เรารู้ว่าเราสามารถเสกสร้างการเงินได้อย่างง่ายๆสบายๆค่ะขอฟังผลลัพธ์นิดนึงโค้ดเอนะคะบอกว่าเงินเข้าจริงๆค่ะเห็นไหมลูกโปรแกรมการเงินมันเห็นผลมากเลยนะคะจริงๆว่าจะไม่มาเอาจริงๆสวัสดีค่ะน้องชายนะคะบอสต่ายนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่เอ็มเจด้วยนะคะครูปาคุณชินนภาเหรอสวัสดีคุณปะพัสรินด้วยนะคะดีใจนะคนมิมครูมิมบอกนะคะครูขอฟังผลลัพธ์พวกเราหน่อยค่ะจากการฟังโปรแกรมการเงินของครูสิตานะครูไม่เหนื่อยหรอคะไม่เหนื่อยค่ะแค่พวกเรามีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นครูก็หายเหนื่อยแล้วนะคะขออานิสงส์ผลบุญที่ครูได้ช่วยเหลือผู้คนมานะให้พวกเราเกิดดวงตาเห็นธรรมนะธรรมก็คือธรรมชาตินะคะว่ามันง่ายเพียงใดนะธรรมชาติเหลือเฟือเพียงใดและเราเองก็คู่ควรกับความเหลือเฟือเช่นนั้นนะคะเพราะธรรมชาติมีเพียงพอสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ3 วันเกือบ200,000แล้วแม่นะคะครูบิวบอกเย่ๆนะคะดีใจจังเลยนะคะ200,000ทำได้20 ล้านก็ทำได้นะคะถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นนะคะเดี๋ยวก่อนนอนแล้วเราจะเบาความตื่นเต้นลงนะลูกนะเพราะครูตื่นเต้นมากนะคะครูก็เลยต้องมาแบบว่าพาตัวเองครูดาวจริงๆเหมือนจักรวาลให้เราทำด้วยแหละนะจริงๆแล้วก็ถ้าเราสังเกตดูคลิปครูสิตาที่หน้าเพจพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะรวมกับที่หน้า Facebook ส่วนตัวเนี่ยรวมถึงครูยังมีสอนคอร์สลูกแท้แม่สิตาแล้วก็เทรนนิ่งโคชชิ่งกันแบบเมามันทั้งวันทั้งคืนนะคะครูเองมีพลังมาจากไหนถ้าพวกเราถามครูแบบนี้ครูตอบได้ตรงๆเลยค่ะว่ายิ่งครูให้พลังครูยิ่งมานะคะยิ่งครูช่วยเหลือคนให้ร่ำรวยขึ้นมันเหมือนเรามั่งคั่งแบบอัตโนมัตินักเรียนและครูก็ดีใจที่ลูกศิษย์ครูหลายคนนะคะได้ส่งต่อการให้แบบนี้ให้กับผู้คนนะคะครูปาก็เสกสร้างยอดได้แบบครูมีความสุขอะค่ะที่ครูเห็นอดีตสาวโรงงานคนหนึ่งวันนี้กำลังจะตัดสินใจหมดบ้านนะคะเหมือนเขาเรียกอะไรปิดบ้านเป็นของตัวเองนะคะกำลังจะตัดสินใจสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่ตัวเองคิดมันเหมือนกับแม่คนหนึ่งที่รักลูกนะคะอาจจะมีด่าลูกบ้างตีลูกบ้างนะคะทั้งหมดทั้งมวลไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูกนะครูรักพวกเราด้วยหัวใจบริสุทธิ์ทั้งนั้นที่เราไม่รู้จักกันนะคะ
พี่ MJ บอกว่าทำตามครูดึงดูดยอดเงินจากการสั่งซื้อสินค้าจริงๆครับง่ายมากเลยจริงๆนะคะถ้าเราได้เรียนการตลาดเหนือมนุษย์กับครูนะและเราได้เก็บคีย์หน้า Facebook นะเราจะรู้ว่าครูเสกสร้างยอดอย่างไรนะคะซึ่งยอดมันง่ายมากถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกที่ถูกทางนะลูกนะลุยไปให้สุดเลยนะคะเชื่อว่ามันง่ายให้มากพอเดี๋ยวจักรวาลให้เราเองตื่นเต้นใช่ไหมคุณวิราวัน นะสบายดีสปลาวกัมโบเดียด้วยนะลูกนะกัมโบเดียจะสั่งชุดนอนมั่งคั่งนะคะไปอีกแล้วนะคะโอ้กัมโบเดียนี้มาแรงมากเลยนะคะหลายประเทศมากเลยนะคะวันนี้ที่ครูเปลี่ยนผลลัพธ์เพราะว่าครูให้จนหัวใจครูมันชุ่มชื้นนะคะวันนี้ครูเองนะคะเป็นจุดยืนให้กับทุกคนออกมาแบ่งปันไม่ว่าจะเป็นพี่น้องครูนะคะน้องชายครูแม้แต่ลูกครูนะคะน้องนินาครูก็จะบอกว่านินาถ้าลูกว่างลูกออกมาไลฟ์สดช่วยคนนะลูกหนูไลฟ์ดีมากหนูไลฟ์แล้วแม่ยังตื่นรู้เลยแม้แต่น้องชายครูก็บอกว่าตายออกมาทำคอร์สนะลูกออกมาช่วยคนนะลูกรีบออกมาทำคือถ้าเราข้ามข้อแม้ของเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาในการแบ่งปันคือถ้าเราอยากแบ่งปันเราก็แบ่งปันอ่ะเข้าใจไหมลูกนะคะอย่ามีเหตุผลว่าวันนี้ฉันจะไลฟ์แล้วฉันต้องออกไปข้างนอกจริงๆมันไลฟ์ได้ทุกที่ถ้าเราสังเกตนะคะคือวันนี้การให้อะค่ะอย่าไปเกี่ยงว่ากูแต่งตัวดีหรือเปล่าเขาเรียกอะไรกูพร้อมไหมคือใจจะให้ไปเลยนะคะไม่ต้องสงสัยว่าเฮ้ยมันจะยังไงว่ามันจะดีไหมว่าไม่มีหรอกลูกแบบนั้นนะคะรอความพร้อมไม่มีวันนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่เคยมีความพร้อมใดนะคะธรรมชาติไม่เคยบอกว่าน้ำที่ตกลงมาน้ำตกเนี่ยมันจะต้องตกพร้อมๆกันภายในองศาที่เท่าไหร่เขาก็ตกมันอยู่ดังนั้นนะคะบางเม็ดก็กระเด็นไปไกลบางเม็ดก็กระเด็นมาใกล้นั่นคือธรรมชาตินะคะคุณไม่สามารถควบคุมแสงอาทิตย์ได้ว่าจะขึ้นและโผล่พ้นฟ้ามาให้เราเห็นแสงอาทิตย์เนี่ยตอนกี่โมงเราไม่สามารถคำนวณได้ฉันใดก็เหมือนกันค่ะวันนี้การเตรียมความพร้อมของเราไม่ต้องรอเพอร์เฟกต์ค่ะแต่รอที่หัวใจเรารู้ว่ามันมีสิ่งดีๆรอเราอยู่และเรามีคนของเราที่พร้อมติดตามเราและอยากเปลี่ยนชีวิตไปกับเราเราจะมีคนที่เขารักเราและพร้อมที่จะมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ไปกับเราให้ก็ให้ไปเลยนะคะไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอเพอร์เฟกต์นะคะโอเคไหมวันนี้นะคะก่อนที่หนูจะสั่งโปรแกรมการเงินให้ได้ครูย้ำไปแล้วที่หน้าเพจตลอดเลยนะคะวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคีย์ของการให้พวกเราไปย้อนนะคะ24ชั่วโมงกันในการทำตามแล้วเปลี่ยนชีวิตกับครูสิตาในวันที่2ใช่ไหมลูกนะคะจิตของผู้ให้วันนี้ค่ะต่อให้หนูออกแรงให้ตายค่ะแต่หนูให้ไม่เป็นหนูสังเกตไหมว่าการเงินที่หนูหามาด้วยความอยากต่างๆนานามันมาลายหายไปเก็บเงินไม่อยู่เราต้องสูญเสียเงินไปมากมายค่ะเหนื่อยมากทั้งกายทั้งใจเราได้สังเกตดูไหมว่าเราไม่เคยให้ผู้คนที่มันไม่ใช่แค่ตัวเราและไม่ใช่แค่ครอบครัวเราค่ะแต่มันต้องมากกว่านั้นน่ะเข้าใจความหมายไหมเอาเนื้อหาคอร์สลูกแท้มาสอนอีกแล้วนะคะนิดนึง อดไม่ได้คือวันนี้ค่ะหลายคนสังเกตไหมว่าหนูตอนที่หนูคิดจะทำอะไรเนี่ยโดยคนส่วนใหญ่คิดมันเหมือนไฟกระพริบอะค่ะคิดเพื่อตัวเองคิดเพื่อครอบครัวคือมันดวงเล็กมากพลังในการชาร์จไฟกับจักรวาลมันเล็กมันจิ๋วมันเล็กนะคะมันเล็กอะมันเล็กมากๆเลยจนพลังที่จักรวาลส่งมอบให้เรามันก็เล็กตามแรงปรารถนาของเราค่ะเราสังเกตดูทุกเงินที่เราหามาเพื่อแค่ตัวเราหรือแค่ครอบครัวของเรานั้นและเราไม่เคยให้ใครเลยครูไม่ได้หมายถึงให้เงินนะให้ความสุขให้การแบ่งปันเรื่องราวดีๆถ้าเราไม่เคยให้ใครเลยเราหาเงินมายังไงก็หายนะหมดนะคะหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หนี้ในขณะที่เรากำลังหาเงินนั้นเราก็บ่นแล้วก็ด่างานในขณะที่เราเสกสร้างเงินนั้นเราก็นินทาชาวบ้านติฉินคิดลบพูดลบคบคนที่ไม่พร้อมที่จะปรับบวกไปกับเราเงินหามาเท่าไหร่ก็หมดเลยนะคะเพราะว่าเราเองตัดต้นไม้เมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราที่เติบโตเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นทุกวันเลยลูกเอ้ยมองให้ไกลช่วยให้สุดนะอย่าคิดว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์แค่ทำงานหนักแล้วก็ตายห่านะคะแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่จะลุกขึ้นมาสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ต่างหากนะคะนิยามคำจำกัดความในการเกิดของเราขึ้นมาใหม่นะคะหลายคนครูเห็นคอมเมนต์นะลูกนะ
อาจจะไม่ได้ทักเพราะว่ากำลังจะเริ่มเนื้อหาเนาะครูเห็นขอบคุณมากที่เราแชร์ให้เพื่อนๆเราได้ฟังโปรแกรมการเงินดีๆแบบนี้ฟรีๆนะคะครูสิตาประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน5 เดือนซื้อบ้านเงินสด6 เดือนซื้อบ้านหลังที่2พร้อมรถเบนซ์ทุกอย่างเงินสดทั้งหมดนะคะ7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านคุณกำลังได้ยินน้ำเสียงของคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วที่สุดในโลกคุณกำลังได้ยินน้ำเสียงของคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเร็วที่สุดในโลกคลื่นความถี่ของคุณกำลังรับคลื่นความถี่ของครูเข้าไปค่ะดังนั้นอย่าแปลกใจถ้าเราเองมาฟังเสียงของครูแล้วเราจะมีผลลัพธ์ที่เร็วขึ้นเราจะมีผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้นเราจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ปาฏิหาริย์ขึ้นนะคะเพราะครูเองต้องกราบขอบพระคุณตัวเองที่ครูเองกล้าเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับครูเองกล้าเชื่อว่ามันจะมีสิ่งมหัศจรรย์ความอัศจรรย์ใจต่างๆจะเกิดขึ้นกับครูและครูเองกล้าเชื่อว่าความโชคดีมันจะเกิดขึ้นกับครูแม้แต่ตอนนั้นครูยังอยู่ห้องเช่ามองไปกี่ทีมันก็ห้องเช่าค่ะแต่ในหัวใจของเรามันปูทางใหม่ด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือว่าห้องเช่าหลังนี้นี่แหละที่จะส่งฉันให้มีบ้านมีรถมีธุรกิจมีเงินมีทองมากมายเหลือเฟือและฉันพร้อมจะช่วยเหลือผู้คนเพียงแต่ฉันแค่ยังไม่รู้วิธีที่จะช่วยเหลือผู้คนฉันจะทำอย่างไรบางคนถามครูว่าครูไม่เหนื่อยล่ะคะที่ครูออกมาให้แบบนี้ครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าทุกครั้งที่ครูให้เรามันเหมือนพลังมันคูณกลับมาหาครูเป็น100เป็นล้านเท่าครูไม่เคยมีวินาทีที่ครูเหนื่อยเลยค่ะครูมีความสุขที่พวกเราได้นำบทเรียนของครูไปเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่ามองว่ามันคือคลิปฟรีค่ะแต่จงมองว่าครูกำลังส่งต่อปาฏิหาริย์ให้กับพวกเราทุกคนนะคะและครูกำลังรดน้ำพรวนดินนะคะต้นไม้ทางการเงินของเราให้เติบโตออกดอกออกผลมากมายเหลือเกินค่ะตอนนี้นะคะพวกเราเห็นต้นไม้ทางการเงินของเราเป็นอย่างไรบ้างดูซิเขาเติบโตขนาดไหนแล้วดูสิคะใบไม้แต่ละใบเป็นใบไม้ทางการเงินเป็นแบงก์ประเทศอะไรเขาออกดอกออกผลเป็นปึกเป็นก้อนขนาดไหนมองไปทั่วๆสิลูกหมุนรอบตัว360องศาตอนนี้เราเห็นต้นไม้ทางการเงินของเราเติบโตงอกงามสูงใหญ่มากมายเพียงใดเขาออกดอกออกผลมากมายขนาดไหนใบไม้ที่ร่วงปลิวลงมาเพียงแค่เราเก็บก็มีเมล็ดพันธุ์ทางการเงินร่วงหล่นนะคะไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตะกร้าเรารู้สึกอย่างไรลูกกับการรดน้ำพรวนดินด้านดีตอนนี้กลายเป็นผืนป่าขนาดใหญ่นะคะต้นไม้ทางการเงินของเราที่อดีตเคยเป็นแค่เมล็ดพันธุ์ทางการเงินวันนี้เขากลายเป็นผืนป่าขนาดใหญ่ค่ะเป็นผืนป่าแห่งการเงินที่มั่งคั่งเหลือเฟือเป็นผืนป่าแห่งทองคำมากมายเหลือเฟือค่ะเรารู้สึกอย่างไรพิมพ์ความรู้สึกของพวกเราทุกคนมานะลูกนะเราต้องจับไปที่ความรู้สึกนะคะวิธีการสั่งจิตไม่ใช่สั่งแค่คำพูดค่ะแต่จับไปที่ความรู้สึกของเราตอนนี้พวกเรารู้สึกอย่างไรที่เห็นผืนป่าทางการเงินของเราแผ่ขยายกว้างสุดลูกหูลูกตาขนาดนั้นเรารู้สึกอย่างไรพิมพ์ความรู้สึกพิมพ์สิ่งที่เราเห็นมาพิมพ์ต่อเนื่องด้วยหัวใจแห่งความสุขลดความตื่นเต้นลงเข้าสู่ภวังค์แห่งความปิติสุขหัวใจอิ่มเต็มพองฟูเบิกบานด้วยความสุขด้วยความสำเร็จง่ายๆสบายๆหัวใจที่เต้นแรงความมั่งคั่งที่ถาโถมความขนลุกที่ตอกย้ำว่าฉันคู่ควรหล่นมามากมายมหาศาลทางการเงินรู้สึกถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างหาที่เปรียบไม่ได้รู้สึกปิติสุขมากๆเลยค่ะรู้สึกมีความเหลือเฟือมากจริงๆวันนี้ค่ะเราเพียงแค่เก็บใบไม้ที่ปลิวหล่นใบไม้ทางการเงิน
เราก็เก็บได้เป็นร้อยเป็นพันตะกร้าแล้วค่ะตะกร้าใหญ่ๆเสียด้วยสิตะกร้าที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะโอบได้คนเดียวค่ะเงินทองมากมายเหลือเฟือที่พร้อมผลิดอกออกผลให้กับพวกเราวันนี้เราจะหอบเงินนะเป็นร้อยเป็นพันตะกร้าเนี้ยไปใส่ธนาคารกันค่ะเราเห็นบัญชีธนาคารอะไรของเราคะแบงก์ไทยแบงก์ต่างประเทศเป็นสกุลเงินอะไรบ้างลูกตอนนี้เรามีที่ดินอยู่ทั่วโลกเลยนะคะที่เป็นของเราอยากได้ที่ดินจังหวัดไหนประเทศอะไรรู้สึกถึงใครอยากมีบ้านเป็นของตัวเองใครพร้อมมีบ้านเป็นของตัวเองรู้สึกถึงโฉนดรู้สึกถึงบ้านหลังนั้นค่ะเพราะตอนนี้พวกเราทุกคนคู่ควรเหลือเกินค่ะเงินมากมายเหลือเฟือค่ะจงประคองจิตประคองใจประคองร่างกายอยู่ในความมั่งคั่งเหลือเฟือนะลูกนะอย่ารู้สึกถึงความขาดแคลนเพราะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกถึงความขาดแคลนผืนป่าทางการเงินของเราจะหายวาบไปกับตาค่ะนี่คือวาจาประกาศสิทธิ์นะคะสิ่งที่ครูบอกทั้งหมดมันคือเรื่องจริงที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูเริ่มมโนความมั่งคั่งทางดวงจิตจนครูสามารถสร้างความมโนทางเรื่องจริงได้เพราะครูเองไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวลบๆค่ะเมื่อเราเผลอไปแอบฟังลบครูต้องเร่งสปีดพลังงานบวกทบเข้าไปทั้งคูณทั้งบวกทั้งคูณทั้งบวกมากกว่าที่เราทุกไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่านะคะเห็นบัญชีทางการเงินของเราค่ะตอนนี้ฝากธนาคารอะไรบ้างบัญชีละเท่าไหร่คุณมัดเป็นปึกละเท่าไหร่คะเอาไปฝากธนาคารได้ยินเสียงแบงค์นับไหมที่ธนาคารเห็นพนักงานในธนาคารต้อนรับเราแบบไหนคะ SMS ทางการเงินของเรามีแจ้งเตือนไหมลูกทั้งไลน์ทั้งข้อความแจ้งเตือนว่าตอนนี้เราฝากเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่แล้วลูกเห็นให้ชัดเห็นให้คมรู้สึกพองฟูในหัวใจในดวงจิตรู้สึกถึงความเป็นไปได้ทั้งปวงตัดเงื่อนไขแห่งความเป็นไปไม่ได้ออกค่ะเพราะนี่คือกฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือครูกำลังสอนเราโปรแกรมการเงินบนกฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือกฎที่คนน้อยคนนักที่จะรู้ค่ะหากใครได้รู้เรื่องกฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วก็คนผู้นั้นคู่ควรที่จะมีความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้านจริงๆค่ะครูบรรจงสร้างคลิปเสียงโปรแกรมทางการเงินให้กับพวกเราทุกคนได้รู้ซึ้งถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือที่พวกเราทุกคนสามารถหยิบเอาออกมาใช้ได้เลยนะคะถ้าเราเลือกที่จะใช้คลื่นความถี่นี้เราจะดึงดูดความมั่งคั่งง่ายมากเลยลูกพิมพ์ความรู้สึกของเราตอนนี้หน่อยค่ะระหว่างพนักงานกำลังนับแบงค์และนำเงินเข้าบัญชีของเราเห็นกี่แบงค์ไปกี่ธนาคารพิมพ์ความรู้สึกตอนนี้หน่อยค่ะระหว่างที่คุณหอบเงินไปฝากเนี้ยคุณรู้สึกอย่างไรพิมพ์ความรู้สึกมานะลูกเราจับที่ความรู้สึกนะคะอย่าเพียงแค่เห็นแต่ภาพแต่จงแตกความรู้สึกออกไปให้นิวรอนในหัวของเราเร่งสร้างพลังด้านดีให้กับเราค่ะรู้สึกถึงการได้รับมาเรียบร้อยแล้วรู้สึกถึงการได้ครอบครองความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะรู้สึกถึงความเบิกบานในดวงจิตดวงใจของเรารู้สึกถึงความเป็นไปได้ทั้งปวงนะคะบางคนได้กลิ่นแบงค์เลยสุดยอดมากลูกรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ฉันทำมันได้แล้วรู้สึกมีความสุขค่ะปิติสุขน้ำตาไหลเลยค่ะมีแต่คนมองว่าฉันมันบ้าที่สุดหอบเงินไปฝากขนาดนี้มีความสุขมากๆเลยค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะธนาคารตกใจมากเลยค่ะเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะมีความสุขพ่อแม่ฉันลูกฉันมีชีวิตที่สุขสบายเรียบร้อยแล้วนับแบงค์ไม่ทันเลยครับนับรัวๆกลิ่นหอม
โชยฟุ้งเลยเยี่ยมมากเลยนะฉันได้รับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดีใจจังเลยค่ะปิติสุขใส่เงินในกระเป๋าเดินทางลูกใหญ่เข็นไปธนาคารมีความสุขจังเลยค่ะดีใจที่สุดเลยค่ะน้ำตาไหลเลยค่ะอิ่มเต็มมากๆเลยค่ะฉันทำได้แล้ว yes ขอบคุณมากค่ะปิติสุขมากเลยพนักงานยิ้มกว้างต้อนรับเราทุกวันเลยนะคะตื่นเต้นมากพนักงานรีบออกมาต้อนรับเหมือนเราเป็นคนสำคัญใช่ค่ะเพราะคุณคือคนสำคัญนะคะคนลุกสู้ๆเลยนำพาตัวเองสู่คลื่นแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะลูกการเงินนะคะการงานทุกอย่างจะมั่งคั่งเหลือเฟือสำหรับคนที่จูนตัวเองอยู่คลื่นเหลือเฟือเท่านั้นนะคะดีมากเลยเก่งมากลูกยอดเยี่ยมมากค่ะพิมพ์ความรู้สึกมานะครูจะพูดอะไรหนูก็พิมพ์ความรู้สึกของหนูมาเรื่อยๆเลยนะลูกนะเป็นการจัดเรียงนะคะจิตใต้สำนึกใหม่นะคะแล้วก็เป็นการปลูกถ่ายนิวรอนแล้วก็แอ็กซอนในหัวเราให้สารโครงข่ายด้านดีเร็วมากยิ่งขึ้นเมื่อเราอยู่ในกฎแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลานิวรอนด้านดีนะคะและแอ็กซอนของเราจะจับประจุไฟฟ้าถี่มากและสารต่อเร็วมากอย่าแปลกใจที่เราจะพลิกชีวิตราวกับปาฏิหาริย์นี่คือความลับที่ไม่เคยมีใครบอกเรามาก่อนค่ะโอเคพวกเราทุกคนฝากแบงก์กันนะคะไปหลายแบงก์มากเลยตอนนี้และเมล็ดพันธุ์ทางการเงินของเราที่เติบโตเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่พร้อมกับเป็นทุ่งแห่งการเงินในขณะนี้เขาได้ผลิดอกออกผลอีกแล้วล่ะค่ะคุณยังไม่ทันได้เก็บดอกออกผลเลยนะใบไม้ที่ร่วงปลิวเป็นใบไม้ทางการเงินก็เต็มมาอีกเป็นหมื่นตะกร้าค่ะแต่เราจะเอาหมื่นตะกร้าเนี้ยไปบริจาคค่ะหมื่นตะกร้าเนี้ยคุณอยากจะบริจาคกี่ตะกร้าพิมพ์มาบอกครูหน่อยค่ะระหว่างที่คุณกำลังหอบเงินเป็นหมื่นตะกร้านี้กำลังเลือกว่าจะเอาไปบริจาคเท่าไหร่ต้นไม้ทางการเงินของคุณป่าทางการเงินของคุณก็เจริญเติบโตผลิดอกออกผลอย่างต่อเนื่องค่ะคุณจะเอาเงินมากมายเหลือเฟือนี้ไปทำบุญกี่ตะกร้าคะเอาความง่ายความสบายให้อยู่ในดวงจิตอยู่ในความเหนือเหตุผลนะลูกครูสิตาขอบคุณตัวเองที่ไม่มีเหตุผลและไม่ได้บอกตัวเองว่าความสำเร็จมันใช้เวลาค่ะครูบอกตัวเองว่ามันใช้เวลาแต่มันสั้นมากสำหรับฉันเพราะฉันคู่ควรครูมีสัญลักษณ์กำกับจิตตลอดเวลาค่ะกระเป๋าครูเห็นไหมดังรูปที่เราเห็นเลยเห็นไหมกระเป๋าครูก็คือการโปรแกรมการดึงดูดเงินเห็นไหมเขาคือแม่เหล็กดึงดูดเงินทุกอย่างทุกซิปทุกอย่างค่ะในบ้านครูเป็นของที่โปรแกรมจิตทั้งหมดเลยทุกครั้งที่ครูเห็นครูจะรู้ว่าครูกำลังสั่งความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะหลายคนบริจาคนะคะโอ้โหสุดยอดมากค่ะบริจาค10,000 ตะกร้าเลยค่ะเก่งมากลูกสุดยอดมากค่ะ100 ตะกร้า 5,000 ตะกร้าเก่งมากลูกไม่ว่าเท่าไหร่มันก็คือความเหลือเฟือที่เราตั้งใจให้อย่างที่ครูบอกค่ะเพียงแค่คุณหันหลังยกตะกร้าไปต้นไม้ทางการเงินป่าทางการเงินของคุณก็ผลิดอกออกผลจนมันขึ้นมาอีกเป็นแสนตะกร้าค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยิ่งให้มันก็ยิ่งเพิ่มพูนคูณออกมาค่ะแต่หากคุณให้แต่ตัวคุณเองผืนป่าคุณจะไม่โตค่ะแต่หากคุณต้องการให้ผืนป่าทางการเงินของคุณนั้นเติบโตงอกงามไม่รู้จักจบจักสิ้นคุณต้องให้โลกค่ะให้เยอะก็แตกตัวเยอะให้น้อยก็แตกตัวน้อยที่เราให้น้อยเพราะเรากลัวมันหมดที่เราให้เยอะเพราะเรารู้ว่าเราเหลือเฟือค่ะนี่คือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกของเรานะที่ไม่มีใครเคยบอกเราค่ะเพราะเรากลัวมันหมดเราจึงไม่กล้าให้แต่หากเรารู้ว่ามันมั่งคั่งเหลือเฟือและเพียงพอสำหรับทุกคนและป่าแห่งความมั่งคั่งในหัวเรานั้นเราลดน้ำพรวนดินด้านดีปิติสุขบอกรักกตัญญูรู้คุณละลิกละลี้บ้านในความสุขไร้ขีดจำกัดเราจะไม่กลัวว่ามันจะหมดลงค่ะเราจะไม่กลัวคำว่าดวงตกเราจะไม่กลัวคำว่าขาดแคลนค่ะเพราะเรารู้ว่าเราสามารถเสกสร้างเนรมิตดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาได้พ
ผู้ใดที่มีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ผู้นั้นย่อมจะได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมผู้ใดที่มีจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่บุคคลผู้นั้นย่อมได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมครูส่งพวกเราทุกคนเข้านอนด้วยความมั่งคั่งเหลือเฟือค่ะจับความรู้สึกตัวเองโอบกอดด้วยผืนป่าแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆด้านค่ะในขณะที่เรากำลังหลับไปนี้ผืนป่าของเราก็ผลิดอกออกผลค่ะเพียงแต่ว่าเขาเป็นสิ่งที่เราจะต้องดึงออกมาใช้ในทุกวินาทีค่ะหากใครสามารถเห็นผืนป่าของเรานี้ในทุกย่างก้าวอิริยาบถค่ะเราสามารถดึงพลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือมาใส่อยู่ในหน้าที่การงานของเราได้ในทุกๆอย่างเลยค่ะแต่หากเราไม่รู้เทคนิคเราไปติดความโลภความขาดแคลนความหงุดหงิดหัวเสียน้ำตาไหลป่าแห่งความมั่งคั่งของเราจะอันตรธานหายไปค่ะหากเราคบคนคิดลบป่าเราก็จะอันตรธานหายไปค่ะถ้าคนคิดลบนั้นไม่ใช่ครอบครัวเราดังนั้นนะคะมีสติครอบครองตัวเรารู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือจูนพลังให้อยู่ในอารมณ์เทพเท่านั้นจนกว่าจะเจอกันใหม่ค่ะกับคลิปเสียงดีๆด้วยรักจากใจจากครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ